สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บัวป้ายยาคอลลาเจนกัมมี่นะคะตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของวิตามินซีและอีค่ะแล้วก็มีคอลลาเจนจากปลานะคะ600มิลลิกรัมเลยกระปุกหนึ่งนะคะก็อยู่ราคาแค่หลักร้อยเองค่ะ1กระปุกมีทั้งหมด60เม็ดนะตัวนี้นะคะไม่มีน้ำตาลนะคะทุกคนให้ความหวานแบบเหมือนรสผลไม้นะเยลลี่หัวใจแบบนี้น่ารักแบบนี้เลยนะคะทานง่ายรสชาติอร่อยค่ะไม่ขมนะความหอมของพีชด้วยนะคะราคาก็ไม่แพงค่ะทุกคนใครสนใจปักพิกัดไว้ให้ในคลิปนะคะบ๊ายบาย